สีไม้ราคา 7,500 บาทจาก Dior ค่ะ อันนี้เป็น ABC Dior นะคะ สีไม้ 26 แท่งที่มาในสีที่น่ารักมาก แล้วก็ดีไซน์ของแท่งที่สวยงามนะคะ จะมี illustration ที่ไม่ซ้ำกันเลย แล้ววันนี้เราจะมาลองวาดรูปด้วยสีไม้เซตนี้กันดูค่ะ ก่อนที่จะเริ่มวาดนะเรามาพูดถึงข้อดีที่สังเกตเห็นได้เลยตั้งแต่ได้สีเซตนี้มาเลยดีกว่าค่ะอย่างแรกเลยก็คือสีของ Dior เนี่ยเขามีการเบรกสีคุมโทนมาให้แล้วนะคะจะเห็นว่าสีไม้พวกนี้เป็นสีที่เหมือนผสมสีมาสวยๆให้มันละมุนตุ้นมีความเป็นคุณหนูอยู่แล้วโดยที่เราไม่ต้องพยายามผสมสีเองถ้าเทียบกับสีไม้ของหลุยส์วิตตองที่เราเคยรีวิวก่อนหน้านี้จะเห็นว่าสีของหลุยส์วิตตองมันมีความเป็นสีสดใสแม่สีมากๆซึ่งทำให้คนที่วาดเนี่ยจะต้องแบบมีสกิลในการผสมสีด้วยตัวเองหน่อยนึงมันถึงจะทำออกมาแล้วสีมันไม่แบบฉูดฉาดอะไรอย่างเงี้ยถ้าลองเอาสีไม้2เซตเนี้ยเทียบกับสีไม้แบบ artist grade อะค่ะ professional use อันนี้เป็นของยี่ห้อ Garandage เป็นเซตที่เราใช้ไปในชีวิตประจำวันเวลาทำงานเนาะก็จะเห็นว่ามันจะมีสีแบบสีโทนเบรกคล้ายๆของ ABC Dior อยู่แล้วก็จะมีสีแบบสดใสแจ๊ดๆคล้ายๆสีของหลุยส์วิตตองอยู่2เซตเนี้ยถ้าเอามาผสมกันนะคะก็จะได้โทนสีคล้ายกับสีที่แบบเหมือนเขาทำมาให้อาร์ติสต์ใช้จริงๆซึ่งราคาก็จะไม่ได้ดุเดือดเท่าแบบสีไม้แบรนด์เนมแต่ว่าก็มีคุณภาพดีนะคะแล้วก็ข้อดีข้อที่2นะคะก็คือตัวสีเนี่ยมีความสวยงามมากนะคะคือแค่วางไว้เฉยๆเนี่ยก็สวยแล้วซึ่งตอนที่เราเข้าไปในช็อป Dior เมื่อตอนต้นปีเนี่ยเราเห็นว่าเซ็ต stationery อันนี้มันไม่ได้มีแค่ตัวดินสออย่างเดียวมันมีสมุดมีนั่นนี่นู่นเต็มไปหมดเลยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบสะสมเครื่องเขียนเนี่ยเห็นเข้าไปก็น่าจะแบบกรี๊ดเลยเพราะว่ามันน่ารักมากๆนะคะแต่ว่าพูดถึงข้อดีไปแล้วขอพูดถึงข้อเสียที่สังเกตได้ทันทีตั้งแต่เริ่มใช้เลยก็คือสีเปราะมากค่ะคือตอนแรกพอเราได้สีมาเราก็พยายามจะเหลาสีเพื่อที่จะใช้วาดรูปใช่ไหมคะแต่ว่าสีเนี่ยยังไม่ทันจะเริ่มวาดเลยแค่เอาสายกบหล่อดินสอเนี่ยสีก็คือหักไปเยอะมากซึ่งเราไม่แน่ใจว่ามันหักเพราะว่าเราแบบข้ามน้ำข้ามทะเลมันมาไกลหรือเปล่ามันก็เลยเปราะจากการขนส่งหรือยังไงแต่ก็นั่นแหละค่ะก็คือเปราะง่ายเป็นสิ่งแรกที่เราสังเกต2ก็คือหายากมากตอนแรกเมื่อต้นปีเราสั่งสิ่งนี้มาจาก Dior Store ออนไลน์ที่ฝรั่งเศสนะคะซึ่งมาไม่ถึงจ่ายเงินแล้วแต่ว่ามาไม่ถึงก็ต้องทำเรื่องรีฟันกันไปซึ่งก็รีฟันยากมากสุดท้ายเนี่ยกว่าจะได้อันนี้มาก็คือขอยืมพี่นัทนิสามานะคะไม่งั้นก็คือหาไม่ได้ดังนั้นก็ขอบคุณพี่นัทนิสาด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครดูรีวิวนี้แล้วอยากจะหาเนี่ยก็คือขอให้ทำใจไว้เลยนะว่าถ้าสั่งเนี่ยน้องอาจจะมาไม่ถึงหรือหายากนิดนึงเมื่อได้ยินดังนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาลองวาดรูปกันเลยดีกว่าค่ะด้วยความที่ตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาที่แบล็คพิงค์กำลังจะคัมแบ็กนะคะแล้วจีซูเนี่ยเขาก็เป็นพรีเซนเตอร์ของ Dior นะคะเราก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยภาพแรกเราจะเทสด้วยการวาดรูปจีซูกันก่อนเลยดีกว่าค่ะแล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดว่ามีเวลาเราก็จะลองวาดแลนด์สเคปกันนิดหน่อยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากระดาษที่เราจะใช้วาดรูปวันนี้นะคะเป็นกระดาษคุณภาพดี Artist Grade ของ Arche นะคะ300 กรัมเพราะว่าคราวที่แล้วเราลองใช้กระดาษแบบคุณภาพต่ำกับสีไม้ดีไปแล้วทุกคนบอกว่ารอบหน้าลองใช้กระดาษดีได้ไหมก็ตาม request นะคะและเดี๋ยวเราจะค่อยๆ swatch สีไล่จาก A ไปจนถึง Z นะคะ A สีแรกเนี่ยเป็นสีน้ำตาลอมแดงเนาะซึ่งเว็บแรกที่ swatch ก็รู้สึกว่ามันเป็นสีไม้ที่ค่อนข้างเป็นเกรดค่ะแล้วก็มันด้วยมันมีความเงาเวลาสีไม้มันมีความเงาเนี่ยมันจะทำให้เราทับหลายๆชั้นไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะลื่นบนพื้นผิวของกันและกันต่อมาสี B เนี่ยสี B เป็นสีเขียวต้นไม้ที่สวยมากๆแล้วก็สี C ก็เป็นสีอัลตรามารีนฉันบอกแล้วว่ามันเปราะน่ะจริงๆทำไมเธอต้องทำอย่างนี้กับฉันเดี๋ยวเราจะลองเทสสีที่มันเป็นแบบสีจริงๆให้ดูที่มันโทนใกล้ๆกันว่าเนื้อสีมันแตกต่างกันยังไงเราจะเห็นว่าสีที่มันเป็นสีใช้งานจริงอะค่ะมันจะมีความแน่นกว่าอย่างเห็นได้ชัดนี่คือGarandageนี่คือ Dior จีซูเนี่ยเป็นคนที่หน้าสวยมากนะคะแล้วก็ความสวยมากของเขาเนี่ยมันวาดยากตรงที่เขาเป็นคนที่หน้าสวยแบบเครื่องหน้าเอเชียก็คือไม่ได้มีโหนกมีสันชัดดังนั้นเวลาที่เราจะวาดจีซูให้สวยเนี่ยมันก็คืออยู่ที่การค่อยๆไล่สีนั่นเองพอลองลงไปแล้วก็รู้สึกเลยว่า
สีมันคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่จริงๆนะคะไม่แย่แต่ว่าไม่ได้ดีแบบว้าวเกินคาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ยังไงถ้าเกิดว่าใครซื้อให้เราก็ดีใจอยู่ดีนะแบบน่ารักเวลาที่เราวาดสีที่คุณภาพไม่ได้แบบอลังการงานสร้างมากเนี่ยเราจะมีวิธีค่ะที่ทำให้สีมันเวิร์กก็คือการใช้ทิชชู่มาฝนนั่นเองเราก็จะได้สีที่ดูนุ่มนวลแล้วเราก็จะไม่เห็นแบบรอยทาสีต่อไปเวลาเราลงสีหน้าคนหรือวัตถุอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องจำไว้ว่าตรงที่เข้มที่สุดอะไม่ใช่ตรงขอบของมันนะแต่มันคือตรงที่ใกล้ๆขอบเพราะว่าตรงขอบหน้าคนนะคะตรงเนี้ยคือตรงที่เงาลงก็จริงแต่ว่ามันโดนแสงสะท้อนจากโต๊ะหรือวัตถุต่างๆอะสะท้อนปุ๊บกลับเข้ามาทำให้ตรงเนี้ยสว่างตรงนี้มืดแล้วตรงนี้ค่อยๆไล่ไปสว่างอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นการลงสีที่ทำให้วัตถุดูจริงมากขึ้นอีกวิธีนึงนอกจากเอาทิชชู่มาฝนสีที่อยู่บนกระดาษเนี่ยก็คือเอาคัตเตอร์ฝนให้สีกลายเป็นฝุ่นตั้งแต่ในถาดผสมสีแบบนี้แล้วก็ผสมให้มันได้สีฝุ่นโทนที่เราชอบเราก็ค่อยๆเงียบใส่สีเนื้อเข้าไปนิดนึงอย่างนี้นะคะแล้วก็เอาอันนี้มาแล้วก็ปัดแก้มเลยไม่ใช่แล้วก็จุกลงไปนี่นะคะเราก็ผสมลงไปฝนลงไปเราก็จะได้ blush on สีที่ถูกต้องที่เราต้องการนะคะเขาเรียกว่า basic พื้นฐานของการใช้สีไม้ให้สวยงามแม้เราจะไม่ได้มีสีไม้ที่คุณภาพอลังการมากชูกระทาได้ชูกาวาได้งับโอเคค่ะนี่ก็เป็นภาพจีซูที่เสร็จแล้วนะคะสำหรับการลองใช้สีภาพแรกของเรารู้สึกว่ามันเป็นสีที่ไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นเราเม็ดสีก็ไม่เยอะมากนะคะทำให้พอเราจะลงสีเข้มๆหรือว่าตัดเส้นอะไรเงี้ย1คือเส้นมันแตกออกจากกัน2คือมันซ้ำให้มันเข้มแบบอย่างที่ตั้งใจไม่ได้ก็เลยเป็นภาพที่ก็โอเคเราว่าโอเคในฐานะสีที่ใช้เพื่อสเก็ตหรือใช้เพื่อทำการ์ดเขียนน่ารักลงสีน่ารักแต่ว่าอาจจะใช้จริงจังมากไม่ได้นะคะก็เป็นรีวิวสำหรับการลองวาดพอร์เทรตดูเดี๋ยวภาพต่อไปเนี่ยเราจะลองวาดแบบวิวแลนด์สเคปดูแต่ว่าเพื่อให้มันมีความชันขึ้นมานิดนึงเราจะลองใช้แค่สีที่เป็นชื่อของเราค่ะก็คือสีเบอร์ตัว R ตัว I ตัว E และตัว T และ Y นะคะซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นสีอะไรนะคะเดี๋ยวเราลองดูกันเลยดีกว่าตัวแรก R ได้สีแดงค่ะเป็นแดงที่แดงจัดเลยนะคะ I ก็เป็นสีแดงส้มๆเหมือนกันสีคล้ายกันเวอร์ E สีเหลืองได้แต่สีโทนร้อนที่เป็นสีเทาค่ะแล้วก็ Y เป็นสีเขียวนี่นะคะ R A E T Y สีชื่อของเราเดี๋ยวเราจะลองวาดรูปแลนด์สเคปจาก4-5 สีนี้ดูค่ะอย่าหักนะขอร้องได้โปรดอย่าหักสุดยอดโอเคระหว่างที่วาดรูปนะคะเราก็ได้พบว่าชูยิงฟันลูกชายเราฟันข้างหนึ่งเป็นสีฟ้าฟันข้างหนึ่งเป็นสีเขียวไปแล้วนะคะเพราะว่าลูกชายน่าจะไปกินสีที่มันหล่นลงไปที่พื้นใช่ไหมชูyou wanna live like a healthy or like a sick dog you wanna live long mister do you wanna live a long life or you wanna live a short life อย่ากินสีเข้าใจไหมเมื่อก่อนปั่นก็กินสีบ่อยเพราะว่าเวลาวาดสีน้ำมาเราก็จะวางถ้วยล้างสีน้ำไว้แล้วก็ถ้วยกินน้ำตัวเองไว้แล้วก็ลาสักพักหนึ่งหยิบไปหยิบมาหยิบผิดกรึ๊บกินน้ำล้างสีเพราะฉะนั้นก็เลยวาดรูปสวยค่ะเพราะว่ากินน้ำล้างสีเข้าไปด้วยสีเรียตี้นะคะเดี๋ยวเราจะวาดวิวของภูเขาที่เป็นภาพจินตนาการของเรานะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ลองวาดทั้ง landscape ทั้ง portrait ด้วยสีไม้กล่องนี้แล้วนะคะ เราก็ได้ข้อสรุปว่ามันเป็นสีไม้ที่สวย มันเหมาะจะเป็นของสะสมของแต่งบ้านหรือว่าของขวัญ เราก็ยังรู้สึกว่าใครได้ก็จะยังดีใจอยู่ดี แต่ว่าสำหรับในเรื่องการวาดรูปอย่างเงี้ย ก็น่าจะได้แค่สเก็ตแล้วก็อาจจะวาดจริงจังมากไม่ได้นะคะ เพราะว่าข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดของมันเลยเนี่ยก็คือมันไม่สามารถที่จะ build up สีขึ้นไปเป็นชั้นๆได้ค่ะ คือพอทาแล้วด้วยความที่สีมันเนี่ย สีมันก็ slide off จากสีชั้นก่อนทำให้มันเกิดความจ่องแจ๋งในสีเรียกว่ามันเป็นสีที่จ่องแจ๋งละกันแต่ว่าก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครคิดว่าจะซื้อมาเพื่อวาดรูปแบบจริงจังเนี่ยอันนี้เราไม่แนะนำเนาะก็ไปซื้อสีสำหรับการวาดรูปดีกว่า แต่ว่าถ้าใครอยากจะซื้อเป็นของขวัญของแต่งบ้านหรือว่าอยากจะเอามาเขียนเล่นๆเพื่อให้รู้สึกแบบใจฟูเวลาได้วาดรูปเล่นอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะก็แนะนำก็ราคา 7,500 บาทนะคะสามารถสั่งได้จากเว็บไซต์ Dior นะคะเราไม่แน่ใจเรื่องระยะเวลาขนส่งว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนหรืออะไรยังไงก็ลองไปดูกัน แล้วถ้าเกิดว่าอยากให้เรารีวิวเครื่องเขียน High End ชนิดไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้ค่ะเดี๋ยวจะไปตามล่ามาหามารีวิวให้ดูวันนี้ก็ไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า